เค้กชิฟฟ่อนกาแฟสูตรเค้กนุ่มๆหอมอร่อยสูตรเค้กง่ายๆไม่ใช้สารเสริมสวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนกาแฟสูตรเค้กนุ่มๆเพิ่มความอร่อยด้วยธัญพืชพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนการทำเลยเริ่มจากการผสมน้ำกาแฟใส่ผงกาแฟลงไปในน้ำร้อนจากนั้นคนให้ผงกาแฟละลายแล้วพักไว้ให้เย็นต่อไปนำธัญพืชที่เราจะตกแต่งไปอบจากใช้เมล็ดฟักทองอัลมอนด์สไลซ์และอัลมอนด์สติ๊กอบที่อุณหภูมิ150องศาไฟบนล่างใช้เวลาไม่นานประมาณ 5-10 นาทีสุกแล้วก็พักไว้ให้เย็นต่อไปนำลูกเกดและแครนเบอรี่ไปแช่ในน้ำร้อนประมาณ10 นาทีจากนั้นให้เทน้ำทิ้งแล้วก็พักไว้ให้เสด็จน้ำถ้าลูกเกดหรือแครนเบอรี่เม็ดใหญ่เกินไปจะหั่นครึ่งต่อไปเรามาทำส่วนผสมของเค้กกันเลยเป็นสูตรเค้กชิฟฟ่อนดังนั้นเรามาผสมส่วนผสมของไข่แดงก่อนใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงตามด้วยน้ำกาแฟใส่กลิ่นวานิลาหรือไม่ใส่ก็ได้จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันตามด้วยนมข้นจืดและน้ำมันจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนล่าก็สามารถทำได้คนส่วนผสมให้เข้ากันต่อไปเราจะใส่แป้งและผงฟูใส่เป็นแป้งเค้กพัดโบกหรือยี่ห้ออื่นก็ได้ร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมร่อนแป้งลงไปหมดแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนจนหมดผงแป้งจากนั้นพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนต่อไปมาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปจนหมดโดยแบ่งใส่3 ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วก็ให้เราตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางปลายงอมุ้งประมาณนี้ก็ใช้ได้เสร็จแล้วเราก็จะตีไข่ขาวต่อด้วยความเร็วต่ำเพื่อเป็นการตัดอากาศขั้นตอนต่อไปนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยแบ่งไข่ขาวมาผสม 2-3 รอบจนกระทั่งไข่ขาวหมดใช้ตะกร้อมือหรือไม้พายคนกระล่อมส่วนผสมของไข่ขาวและไข่แดงให้เข้ากันด้วยความเบามือทางนี้ไม่ควรคนกระล่อมนานอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูได้เสร็จแล้วนำไปเทใส่ถาดวันนี้ใช้เป็นถาดขนาด 7x7x2 นิ้วเทส่วนผสมลงไปทั้งหมดใช้ไม้พายคนให้เรียบและไล่อากาศนำธัญพืชต่างๆที่เราอบไว้โรยบนหน้าเค้กมากน้อยตามชอบตามด้วยลูกเกดและแครนเบอรี่ที่พักไว้จนเสด็จน้ำแล้วใส่ท็อปปิ้งครบหมดแล้วให้นำเข้าอบทันทีอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศด้วยจากอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมโดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาประมาณ25 นาทีครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกมากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นก็พักเค้กไว้ให้เย็นเค้กเย็นแล้วก็ตัดแบ่งตามต้องการแจ็คตัดแบ่งออกมาได้9 ชิ้นแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเค้กชิฟฟ่อนนุ่มๆหอมๆรสชาติอร่อยหวานน้อยมีกลิ่นหอมของกาแฟเป็นเค้กที่ทำง่ายและอร่อยมากถ้าเพื่อนๆชอบเค้กกาแฟอย่าลืมลองทำสูตรนี้นะคะแจ็คทดลองใส่กล่องเป็นกล่องเบอร์ E20 ใส่ได้กล่องละ2 ชิ้นพอดีเป็นกล่องพลาสติกอย่างหนามีฝาปิดล็อกได้พอดีแปะสติกเกอร์ลงไปก็เป็นของขวัญของฝากได้เลยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันคลิปหน้าจะเป็นเมนูไหนอย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ